พี่แปะมียัง เดี๋ยวฉันเช็คดูก่อนฮะ โอ้พี่อยากได้ปะครับ แล้วก็เราจะมีที่แต่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เราก็มีชุดแต่งอยู่ตรงข้างนี้เปล่าครับ ว่าเราแกะตรงนี้เลยเป็นร้อยนะครับ มี extra view ด้วยนะครับมันจะเล็กทูดอัพ Let's put upต่อข้างหน้าเป็นสเกิร์ตนะคะฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้มันจะมีสเกิร์ตเป็นอุ๊บเราเดี๋ยวหล่นมันจะมีสเกิร์ตออกมาสเกิร์ตอยู่ตรงนี้เราประกอบข้างบนเลยได้ครับติดอยู่ตรงนี้ ต้องช่วยไหมครับ โชว์หน่อยครับ ขึ้นไปตรงนี้นะฝั่งนี้นะครับเอาติดไว้ ให้เขาดูด้วย ล้อติดอยู่เนี่ย อืม เดี๋ยวโอเคล้อมันจะเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดหลังได้นะครับยี่ห้อโฟกนะครับกอล์ฟแล้วก็เราจะเปิดได้ไหมเนี่ยอันนี้แล้วก็เราจะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ครับ โอ้คิปเปอร์ไว้เหรอ ก็อันนี้เป็นโลโก้ดัชนะคะ ไม่ ดัชแล้วก็ดัชสไตล์5สปีด2แล้วก็เทอร์เรน3โอเคไหมครับแล้วก็มันจะเป็นคูลนะครับเท่เป็นเท่แล้วก็อันนี้คือเทอร์เรนครับอันนี้ แล้วสปีดเท่าไหร่ครับ สปีด2นะครับ อืม แล้วก็คันนี้คือเป็นคูลแล้วก็คือคันนี้เปิดหลังได้กระจกใสมากเป็นสีเป็นเข้มแล้วก็ตรงนี้เป็นสีฟ้ากระจกสีฟ้ามันก็อ่อนกว่าข้างล่างสีฟ้าเป็นสปีดมิ้นท์แล้วมันมิดกรีน โอเคยังครับ แล้วก็โอเคครับ subscribe to our channel นะครับบ๊ายบาย